นาะพี่น้องเนาะนี่คือคันแท้นะนี่ครับหวานนี่เหนือสดๆฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องมาครับแชร์กันมา